ภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือฟริเกตที่มีความสามารถสูงที่สุดของกองทัพเรือณปัจจุบันแล้วก็เป็นเรือฟริเกตที่มีขีดสมรรถนะเทียบเท่ากับเรือรบของนานาชาตินะครับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กันฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนเรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับซึ่งได้ปลดประจำการไปแล้วแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยถึง4 ปีนะครับกับอีก6 เดือนโดยประมาณกำลังพลประจำเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับกำลังพลทั้งสิ้น141 นายครับเป็นเรือฟริเกตที่มีความสามารถสูงที่สุดของกองทัพเรือมีความสามารถในเรื่องของการรบทั้ง3 มิติก็คือการป้องกันทางอากาศนะครับการรบผิวน้ำในการปราบน้ำรวมถึงยังมีความสามารถในการโจมตีที่หมายบนฝั่งนะครับรวมถึงสามารถที่จะสนับสนุนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในทะเลเคล็ดลับสำคัญของเรือลำนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เรื่องของการตรวจจับเป้านะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าอากาศเป้าพื้นน้ำหรือว่าเป้าใต้น้ำในระยะไกลนะครับนำมาสู่ในเรื่องของการพิสูจน์ทราบนะครับมีอุปกรณ์ในการพิสูจน์ทราบที่ทันสมัยนะครับมีความน่าเชื่อถือได้ตลอดจนมีขีดความสามารถเรื่องการโจมตีที่หมายนะครับโจมตีเป้าหมายว่าจะเป็นอากาศยานเรือรบหรือว่าเรือดำน้ำรวมถึงที่หมายชายฝั่งในขีดความสามารถของการบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลเนี่ยเป็นขีดความสามารถที่เรือลำนี้มีความอ่อนตัวและสามารถที่จะนำคุณสมบัติทางการรบเนี่ยมาสนับสนุนตรงนั้นได้คือเราสามารถรับอากาศยานก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับน้ำหนักไม่เกิน10 ตันนะครับก็เป็นฮอซีฮอคของทางกองทัพเรือครับมีโรงเก็บฮอนะครับสามารถที่จะนำส่งผู้ป่วยจากบนฝั่งมายังเรือนะครับเรือมีห้องพยาบาลและก็ดัดแปลงโรงเก็บฮอเป็นที่พักผู้ประสบภัยชั่วคราวได้ทหารเรือทุกนายครับที่ปฏิบัติงานบนเรือรบเนี่ยอยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มาเป็นกำลังพลทัพเรือซึ่งโอกาสน้อยมากนะครับสำหรับผู้บังคับการเรือเองเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะครับรับผิดชอบทั้งยุทโธปกรณ์รับผิดชอบทั้งกำลังพลและก็ภารกิจที่รับมอบหมายด้วยและเหนือสิ่งอื่นใดเรือได้รับพระราชทานนามเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับนำความภาคภูมิใจนะครับจนหาที่สุดไม่ได้นะครับมีสามารถบรรยายได้มากับพวกเราทุกคนครับนาวโทกำชัยเจริญพงษ์ชัยครับเป็นต้นกลเรือนะครับของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในห้องควบคุมเครื่องจักรนะครับหรือที่เรียกว่า Central Control Station หรือย่อว่า CCS นะครับห้องนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นหัวใจหลักของระบบเครื่องจักรทั้งหมดของเรือนะครับก็คือจะควบคุมระบบทั้งหมดนะครับ4 ระบบก็คือระบบขับเคลื่อนไปยังที่ต่างๆนะครับระบบไฟฟ้าที่ทำให้เรามีไฟแสงสว่างภายในเรือรวมถึงไฟในการใช้กับระบบอาวุธระบบสนับสนุนต่างๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบเครื่องจักรช่วยผลิตน้ำจืดเครื่องปรับอากาศระบบห้องเย็นที่ใช้เก็บเสบียงแล้วก็ระบบป้องกันความเสียหายก็คือระบบดับเพลิงระบบป้องกันน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะครับไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือเราสามารถที่จะสั่งการทุกระบบทุกเครื่องทุกอุปกรณ์ได้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องลงไปที่ห้องเครื่องอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุให้เรือลำนี้ใช้คนน้อยกว่าเรือฟริเกตทั่วๆไปครับผมนาวาตรีเทพรัตน์โตบางนะครับตำแหน่งนายทหารการอาวุธเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือลำนี้ใช้รับมือกับภัยคุกคามได้ทั้ง3 มิตินะครับเริ่มแต่ภัยคุกคามผิวน้ำหรือลบผิวน้ำของฝ่ายข้าศึกนะครับก็เป็นอาวุธปล่อยในวิถีพื้นสู่พื้นแบบฮาพูนนะครับซึ่งมีอำนาจการทำลายล้างและระยะยิงที่ไกลนะครับภัยคุกคามทางอากาศนะครับก็มีอาวุธปล่อยในวิถีพื้นสู่อากาศแบบ EVOC Sparrow นะครับที่สำหรับใช้ยิงเครื่องบินศัตรูนะครับหรืออาวุธปล่อยในวิถีของศัตรูที่บินเข้าหาเรือครับส่วนภายใต้น้ำนะครับก็มีตอร์ปิโดมา 54นะครับเป็นตอร์ปิโดที่ใหม่ล่าสุดนะครับที่ใช้ในภูมิภาคนี้นะครับใช้สำหรับต่อตีเรือดำน้ำแบบดีเซลไฟฟ้า
และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นอาวุธปล่อยในวิถีแบบแนวตั้งนะครับที่ข้างในเนี่ยจะบรรจุลูกอาวุธปล่อยในวิถี Evolve C Sparrow นะครับใช้สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศนะครับระยะยิงค่อนข้างไกลนะครับที่เห็นเป็นท่อยิงเป้าลวงนะครับดีคอยนะครับก็เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยก็จะสร้างเป้าลวงนะครับปกป้องเรือไว้นะครับเป็นการล่ออาวุธปล่อยในวิถีนะให้เข้ามาที่เป้าลวงนะครับไม่ได้เข้ามาที่ตัวเรือนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธทางด้านท้ายเรือของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างครับตัวแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือตัวอาวุธป้องกันตนเองในระยะประชิดนะครับหรือ Close In Weapon System นะครับของเราเป็นฟาลังมาร์ค 15 มอด 21 นะครับซึ่งเป็นอาวุธใช้สำหรับการป้องกันตนเองในระยะประชิดจากอาวุธปล่อยนำวิถีฝ่ายฆ่าศึกนะครับที่บินเข้ามานะครับอัตราเร็วในการยิงเนี่ยมากกว่า 4,000 นัดต่อนาทีนะครับแล้วก็สามารถใช้กล้องฟาลังเทอร์โมอิมเมจนะครับในการต่อตีเป้าเรือสปีดโบ๊ทที่มีความเร็วสูงเนี่ยได้ด้วยความแม่นยำนะครับต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นท่อยิงเป้าลวงดีคอยนะครับ DL 12T นะครับใช้สำหรับในการยิงสร้างม่านหมอกหลอกลูกอาวุธปล่อยนำวิถีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกอาวุธปล่อยนำวิถีที่นำวิถีด้วยเรดาร์ควบคุมการยิงหรือนำวิถีด้วยระบบอินฟราเรดนะครับต่อไปเป็นกล30 มิลลิเมตรมาร์ค 44 นะครับของบริษัท MSI นะครับที่มีขีดความสามารถในการต่อตีทั้งภัยคุกคามทางน้ำและก็ภัยคุกคามทางอากาศครับถ้าเทียบกันแล้วในประเทศไทยก็คือลำนี้เป็นลำที่มีอาวุธที่มีขีดความสามารถสูงที่สุดทันสมัยที่สุดอาวุธแต่ละอย่างที่ใช้เป็นอาวุธที่มีชื่อเสียงในวงการทางทหารเรือนะครับทะเลไทยมีพื้นที่เกือบมากกว่า 300,000 ตารางกิโลเมตรนะครับทั้งอ่าวไทยและอันดามันมีทรัพยากรที่มีมูลค่ามากมายไม่ว่าเป็นทรัพยากรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะครับทั้งในทะเลสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าใครล่ะที่จะเป็นรั้วของชาติในทะเลเรือรบคือยุทโธปกรณ์มีความสามารถที่จะทำการลาดตระเวนตรวจการคุ้มครองนะครับแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ใครล่ะจะดูแลซึ่งที่ผ่านมาในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ต่างๆที่มีกำลังของต่างชาติหรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่ลักลอบเข้ามาริดรอนผลประโยชน์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรือรบเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ